ไข่หินครับผมได้เสียงทองนะครับที่19งานสนามบินน้ำนะครับก็เพิ่งเดินทางกลับมาถึงครับเดินทางกลับมาถึงเมื่อคืนสงสัยยังเหนื่อยอยู่ครับกับอาการการเดินทางที่เหนื่อยเดินทางกลางคืนพักผ่อนอาจจะยังไม่เพียงพอกลับมาอาจจะยังไม่ค่อยร้องสักเท่าไหร่ก็เพลินๆนะครับถ่ายให้ดูว่ายังกันให้ดูว่ายังเพลินๆอยู่นิดๆกลับมาเพิ่งมาถึงเมื่อคืนตอนประมาณตี 1ก็กลับมาก็ยังร้องอยู่อย่างเงี้ยครับอย่างนั้นนะครับแต่เหนียวอาศัยว่าเพลงเหนียวหินไก่หินไก่หินไก่หิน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 